นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับมาต่อกันกับพาร์ท recap นะครับ Cherry Magic 30 ยังซิงนะฮะ EP ที่ 7 นะครับผมมาเรื่องราวนะฮะจริงๆ EP นี้ก็คือจริงๆรู้สึกว่าธีมของ EP เนี่ยมันคือการที่หลังจากที่บอกรักกันแล้ว EP ก่อนแล้วมาเป็นเดทแรกนะครับ EP เนี่ยเขาจะโฟกัสที่ตัวจินตากับมินมากขึ้นแล้วก็เรื่องราวของตัวร็อกกับตัวปายนะครับที่แทรกเข้ามานะซึ่งทั้ง3คู่เนี่ยมันจะมีคอนเซปต์ธีมหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยที่มันดูแข็งแรงมากเลยนั่นคือเรื่องของการที่ว่าทั้ง3คู่เนี่ยมันเหมือนเป็นพระอาทิตย์ของกันและกันนะฮะถ้าเปรียบเทียบก็คือตัวจินตะเนี่ยเขาจะมองเห็นตัวของมินเนี่ยเป็นเหมือนพระอาทิตย์ของเขาในตอนนี้เลยเช่นการร็อกเองก็เห็นพี่ปายเป็นเหมือนพระอาทิตย์ของเขาแล้วก็ตัวของอาชิเนี่ยก็มองเห็นตัวการันเนี่ยเป็นเหมือนพระอาทิตย์ของเขาซึ่งต่างคนเหมือนต่างเห็นเป็นพระอาทิตย์แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เล่าของอีกฝั่งหนึ่งว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นอีกคนหนึ่งเป็นพระอาทิตย์เหมือนกันแต่จะมีคู่ที่ดูไม่ค่อยเห็นชัดๆเท่าไหร่คือคู่ของตัวของปายกับร็อกเรายังไม่เห็นพาร์ทที่ปายมองร็อกเป็นพระอาทิตย์ดวงหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่เราจริงๆแล้วเรื่องมันจะบอกไกลๆมาแล้วว่าจริงๆอย่างฝั่งมินเนี่ยมินก็เห็นตัวจินตาเป็นพระอาทิตย์ดวงหนึ่งเหมือนกันแต่เขาแค่ไม่เล่าแต่เขารู้สึกว่าพี่คนนี้ดูมีอะไรบางอย่างที่พิเศษและดูให้พลังบวกแก่เขาเช่นกันตัวของการันเนี่ยเขาเห็นอาชีพเป็นเหมือนพลังงานบวกพลังงานหนึ่งเหมือนกันเคยไปเหมือนกับคนหนึ่งที่เขาเคยรู้สึกว่ากล้าที่จะร้องไห้กับคนนี้ได้คนนี้รู้สึกว่าคนนี้นิสัยดีจังเลยทำให้เขาเห็นแล้วมีความสุขแต่หลังจากนั้นเขายังไม่เคยเห็นอะไรจริงๆที่เป็นพลังงานบวกแบบสุดๆจากทางตัวอาชิเลยเนาะเราจะเห็นแต่ว่าอาชิเนี่ยรับจากทางตะวันรับจากทางการันอย่างเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่าทางการันดูจะเป็นพระอาทิตย์ของตัวอาชิมากกว่าแต่จริงๆแล้วมันมีความเป็นพระอาทิตย์ของกันและกันอยู่ไกลๆทำไมต้องพูดถึงพระอาทิตย์เพราะว่า EP นี้มันจะพูดถึงการที่ว่าบางครั้งสิ่งที่สวยงามมันมองเห็นนะครับผมแต่เราอาจจะคว้ามันไม่ได้มันคือการแค่มองเห็นได้รับไออุ่นจากสิ่งตรงนั้นแต่ความสวยงามตรงนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะแปรเปลี่ยนไปได้แต่ละวันที่ไม่เหมือนกันพระอาทิตย์เนี่ยวันนี้ก็ตก6:29วันต่อมาตก6:17นะฮะตกคนละเวลากันซึ่งการที่พระอาทิตย์ตกคนละเวลากันหมายความว่าอะไรหมายความว่าความสวยงามในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันวันนี้ก็เรื่องราวหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็อีกเรื่องราวหนึ่งนะฮะแล้วแต่ละวันที่เราเรียนรู้จักกันเราทำความรู้จักกันมันมีความสวยงามมีสิ่งที่น่ารักมีสิ่งที่น่าจดจำ
ที่มันแตกต่างกันในแต่ละวันเมื่อวานมันไม่ดีวันนี้อาจจะดีก็ได้มันไม่มีอะไรที่มันแน่นอนในความสวยงามตรงนั้นเรารู้สึกว่าตรงนี้คือธรรมชาติของความสัมพันธ์นะฮะที่แต่ละวันมันมีเรื่องราวให้ต้องได้เรียนรู้แล้วได้พบปะได้เจอกันอีกอย่างนึงคือมันคือความเข้าใกล้นะฮะพระอาทิตย์เนี่ยยิ่งเข้าใกล้มากไปมันก็ฆ่าเราได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเราอยู่ห่างมันประมาณหนึ่งอยู่ห่างในระยะหนึ่งเราอาจจะได้แสงอุ่นๆจากพระอาทิตย์ก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใกล้มากไปเหมือนประโยชน์ที่ตัวกรันบอกว่าโหใกล้จนจะไปแตะพระอาทิตย์ได้เลยแต่ยิ่งแตะมากไปมันก็ยิ่งไม่ถูกไหมหมายความว่าอะไรหมายความว่าอะไรที่เราสึกว่าเราทำมากจนเกินไปพยายามมากจนเกินไปอย่างที่กรันทำกับตัวอาชิเนี่ยจริงๆเรียกว่ากรันเป็นสายเปย์นะฮะแต่การที่เขาทำแบบนั้นบางทีการทำโดยที่ไม่เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายเลยมันเหมือนแสงอาทิตย์ที่ใส่ลงไปเต็มที่เลยร้อนแรงแบบดุดพระอาทิตย์มาอยู่ใกล้ๆตัวเราคนที่รับแสงอาทิตย์แบบนั้นมันก็ร้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะตัวอาชิเองก็ร้อนหมายความว่าร้อนใจรู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่การันทำให้แต่เขาก็พูดออกไปไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะอาชิเนี่ยก็คิดแทนการันเหมือนกันว่าเขาทำแบบนั้นมานะเขาเตรียมแบบนี้มาเกรงใจไม่กล้าบอกความรู้สึกแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปครับเหมือนคนเราสะสมความร้อนขึ้นเรื่อยๆพอถึงจุดๆนึงมันก็ต้องปะทุอยู่ดีมันหมายความว่าเราเก็บความไม่ชอบเอาไว้เรื่อยๆพอถึงวันนึงมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วมันเป็นความอึดอัดใจจนเราต้องระเบิดออกมาก็ไม่อยากให้ถึงวันนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์คือการพูดคุยกันนะฮะแต่ในเรื่องความสัมพันธ์บางครั้งอาจจะมีคนหนึ่งที่ไม่กล้าพูดคุยเพราะมัวแต่เกรงใจอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้กลัวว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีกลัวว่าเขาจะรู้สึกแย่จนสุดท้ายอาชิได้ไปคิดได้ตอนที่จินตะบอกว่าไม่มันคือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีต่างหากมันคือการที่เรียนรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรเราจะรู้สึกว่าเราทำในสิ่งที่อีกคนหนึ่งพอใจจริงๆมากกว่าการที่ปล่อยให้เขามารู้ทีหลังว่าเราไม่ชอบและปล่อยให้เขาทำไปแบบนั้นเราว่าอันนี้คือสิ่งที่แฟร์มากกว่ากับอีกฝ่ายนะเพราะฉะนั้นอาชิเลยเลือกที่จะไปบอกตัวการันว่าเขารู้สึกดีนะแต่เขาแค่ไม่ชอบที่มันเป็นแบบนั้นเขาไม่ต้องการอะไรที่มันพิเศษเลิศเลอเขาต้องการแค่ความรู้สึกของการได้อยู่ใกล้กันและมีความสุขก็พอแล้วซึ่งก็เป็นความคิดตรงกับตัวการันให้การันรู้สึกแค่ว่าอยากจะทำครั้งแรกให้มันเพอร์เฟกต์ที่สุดเราก็เข้าใจในมุมการันเหมือนกันนี่ก็สายเปย์เหมือนกันนี่ก็สายเปย์ตัวพ่อเวลาใส่ไปก็ใส่จัดเต็มเหมือนกันนะฮะโดยลืมถามเหมือนกันว่าผู้รับต้องการอะไรหลังๆเนี่ยพอเราเรียนรู้มาแล้วโตขึ้นก็จะมีความยั้งเหมือนกันว่าเฮ้ยแบบนี้มันอาจจะมากเกินไปสำหรับความสัมพันธ์สถานะตอนนี้เราควรจะเบาลงหน่อยไหมเราควรจะถามเขาก่อนไหมว่าเขารู้สึกแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเราทำไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะถามเขาเพราะเราอยากให้มันเซอร์ไพรส์ละ1 2คือเราอยากรู้สึกว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแล้วแต่เราลืมไปว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราเลือกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดที่เขาต้องการก็ได้เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะพลาดอะไรแค่ง่ายๆแบบนี้เลยเพราะเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพราะสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละคนไม่เหมือนกันมันถึงต้องมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะฮะงั้นการรันเขาจัดทุกอย่างมาเพอร์เฟกต์แต่สุดท้ายคือมันทำให้อีกฝ่ายนึงอึดอัดนะฮะเพราะฉะนั้นเวลามันคือการมันเป็นพาร์ทที่เราเรียนรู้ของการให้และรับอย่างที่ถูกที่ควรบางครั้งที่เราให้อะไรมากจนเกินไปกับคนรับที่เขาไม่ต้องการนะฮะมันก็ไม่มีคุณค่านะฮะคุณค่าจะเกิดก็แต่เมื่อผู้รับต้องการสิ่งที่เราให้เพราะฉะนั้นมันเป็นโลจิกมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่การันทำอยู่ตอนนี้บางทีผู้รับไม่ต้องการให้มันแพงแค่ไหนเหมือนเราซื้อเพชรให้กับคนที่เขาไม่ได้ใช้ครับหรือเราซื้ออะไรบางอย่างที่มันมีค่ามากๆเลยแต่เขาไม่ต้องการเช่นบ้านเขาไม่มีไฟแต่เราไปซื้อทีวีเครื่องใหญ่สุดท้ายมันก็มีประโยชน์อยู่ดีเราต้องการสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการเพราะฉะนั้นน่ะอะไรล่ะที่เขาต้องการเราก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้สังเกตและก็ถามไถ่เราเชื่อว่าการันทำกันบ้านพอสมควรนะ คือเขาก็ศึกษาแหละว่าอาชิชอบไม่ชอบอะไรบ้างอย่างเดียวเขารู้แหละชอบกาแฟฉันก็พามาร้านกาแฟเขาอยากจะแต่งตัวให้อาชินั่นคือความต้องการเขาเองเขาก็จับอาชิยัดแต่งตัวไปโดยที่เลือกผ้าที่ดีที่สุดก็คือแพงที่สุดโดยที่ลืมไปว่าอาชิเขาไม่ต้องการที่คนมาซื้อของให้เขารู้สึกอึดอัดเพราะเขาต้องตอบแทนคืนบางทีการให้ของเรามันลืมคิดถึงใจอีกฝ่ายว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกอึดอัดแล้วต้องตอบแทนคืนเราหรือเปล่ามันบางทีมันต้องมีการถามก่อนอาจจะให้ได้ในโอกาสพิเศษบางโอกาสอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่ให้เรื่อยๆหรือให้แบบให้ตลอดเวลาส่วนเรารู้สึกว่าเสื้อเนี่ยอาชีก็อึดอัดแล้วแต่อาชียังโอเคนะเพราะถือว่าเป็นของชิ้นแรกชิ้นเดียวใช่ปะแต่พอมันเริ่มมีกาแฟมันเริ่มมีเฮลิคอปเตอร์มันเริ่มแบบมันเยอะเกินไปแล้วสำหรับที่เราควรจะรับไว้ไหวอะไรเงี้ยตรงนั้นเขาก็รู้สึกว่ามันกดดันในความรู้สึกเขาเหมือนกันเฮลิคอปเตอร์นี่โหไม่ถูกนะฮะ3-4 หมื่นบาทมันถ้าจำไม่ผิดแต่ประมาณเนี้ยอาจจะมีช่วงโปรโมชั่น 20,000 กว่าบาทช่วง PM เยอะๆในโปรโมชั่นหรือช่วงหน้าร้อนอะไรเงี้ยแต่ช่วงปกติรู้สึกว่าจะ 3-4 หมื่นถึงจะขึ้น1ครั้งนะฮะค่อนข้างจะแพงเลยแพงกว่าแบบบินที่เมืองนอกอีกนะฮะผมบินในกรุงเทพ
มเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันมีมูลค่าพอสมควรแล้วแต่กลายเป็นคุณให้กับคนที่เขากลัวความสูงมันก็ไม่มีค่าอยู่ดีแม้เขาจะรู้ว่าสิ่งนี้มันคือความตั้งใจแต่มันก็ไม่ได้เห็นค่าของมันอยู่ดีแต่อย่างน้อยเรารู้สึกว่าสิ่งที่ซีรีส์พยายามจะบอกแล้วทำให้คนดูอย่างเรามันได้ตระหนักขึ้นมานะคือการที่1เวลาจะให้ใครเราคงต้องถามเขาก่อนแหละว่าเขาอยากรับในสิ่งที่เขาอยากให้ไหม2คือมันทำให้เราได้คิดย้อนกลับไปว่าเฮ้ยเวลาคนเขาทำอะไรให้เราในฐานะที่เราเป็นผู้รับแล้วกันนะฮะเมื่อกี้ผู้ให้แล้วผู้ให้เนี่ยควรถามก่อนควรจะดูศึกษาก่อนว่าผู้รับต้องการหรือเปล่านะฮะสำหรับผู้รับเองเนี่ยสิ่งที่มันตระหนักเราก็คือว่าเวลาเรารับของจากใครมาไม่ใช่แค่ความอึดอัดนะแต่เราต้องคิดย้อนไปเราถ้าสำหรับคนที่สำคัญสำหรับเราเราต้องคิดย้อนไปด้วยว่าเฮ้ยกว่ามันจะเป็นของชิ้นนี้มาให้เราได้มันไม่ใช่มาแค่ซื้อและจับแล้วก็เอามาให้ใช้เงินฟาดแล้วได้ของมาบางครั้งมันเกิดการเตรียมตัวมันเกิดการเตรียมการความโรแมนติกครับมันอยู่ตรงนั้นความพิเศษมันอยู่ในนั้นเขาเตรียมร้านอาหารมา1 เดือนเพื่อให้คุณเขาหาร้านกาแฟที่ดีที่สุด1 เดือนมาเสนอให้คุณเขาเตรียมการจองคิวทุกอย่างมาเพื่อวันนี้คือแต่ละอย่างมันมี process ครับมันไม่ใช่แค่เดินแล้วหยิบมาให้แม้แต่เค้กวันเกิด1 ก้อนมันก็ไม่ใช่แค่เดินไปซื้อ1 ร้านแล้วหยิบมาให้มันต้องเลือกร้านมันต้องเลือกหน้ามันต้องแต่งหน้าเค้กทุกอย่างมันผ่านความคิดมาหมดแล้วแต่คนรับเคยคิดถึงตรงนั้นหรือเปล่าเราอาจจะคิดว่าคนรับทั่วไปจะไม่ได้คิดนะฮะแต่เอาแค่กับคนสำคัญของเราเองคนรับเคยคิดหรือเปล่าว่าสิ่งนั้นที่เขาเตรียมมามันสำคัญแค่ไหนแล้วว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่ซีรีส์พยายามจะบอกให้คนรับหรือผู้รับที่ได้รับอะไรมาได้ตระหนักตรงนี้บ้างเราไม่สามารถจะอ่านใจได้เหมือนกับอาชิเนาะว่าเขาคิดยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องมาจากการสังเกตมันต้องมาจากความเข้าใจหรือเข้าไปนั่งในแทนในใจของผู้ให้บ้างเช่นการผู้ให้ก็ต้องมานั่งในใจของผู้รับบ้างแต่สกิลตัวนี้เราเชื่อว่าตัวของการันมีเยอะกว่าอาชินะอาชีพที่ผ่านมาเขาไม่ได้สังเกตขนาดนั้นเพราะใช้ความสามารถหรือสกิลพิเศษในการอ่านใจมาตลอดต่อจากนี้แหละรู้สึกว่าตัวจินตะเข้ามาชี้เห็นว่าบางครั้งการเรียนรู้จากการผ่านความสัมพันธ์โดยที่ไม่ต้องอ่านใจกันได้มันอาจจะง่ายสักกว่าด้วยซ้ำเพราะข้อคุณอ่านใจได้มันเริ่มหลุดเลยเห็นไหมรู้เวลา1 ทุ่มเด็กนัดกินข้าว1 ทุ่มทั้งนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะรู้หรือมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวของเขามันควรจะเป็นการที่เราสังเกตเขามากกว่าว่าเธอกังวลอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าถามได้นะมันคือการถามมันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งตอนเนี้ยอาชีขาด process ตรงนั้นไปขาดการคิดแบบนั้นไปนะขณะที่ตัวจินตะเริ่มเห็นตรงนั้นมากขึ้นแล้วเริ่มรู้แล้วว่าการคุยกันหรือการมองอะไรให้มันยิ่งมองไม่ชัดยิ่งตั้งใจมองยิ่งตั้งใจฟังมันยิ่งเห็นอะไรได้มากขึ้นอาชีไม่ได้สังเกตการันมาตั้งแต่ต้นแบบนั้นเลยแต่ขณะเดียวกันเป็นการันต่างหากที่สังเกตตัวอาชีมากกว่าด้วยซ้ำอาชีแค่รู้สึกตอนช่วงหลังที่อ่านใจได้ถึงรู้สึกว่าการันทำดีเขาจังเลยแต่ก่อนหน้านั้นมาจนถึงแม้แต่ EP ก่อน EP 6ที่เขารักกันตัวอาชีเองก็ยังเพิ่งนำมันนึกออกว่าการันทำอะไรให้บ้าถูกปะจนถึงวิ่งไปที่สนามบินเพราะฉะนั้นอาชีเพิ่งมาสังเกตเองตอนนี้เขาไม่เคยรู้จักตัวการันได้ขนาดนั้นเลยยังไม่เคยสังเกตเลยว่าการันชอบหรือไม่ชอบอะไรมีแต่การันที่พยายามจะสังเกตว่าอาชีชอบไม่ชอบอะไรนี่แหละครับรู้สึกความสัมพันธ์มันได้เริ่มต้นในรูปแบบที่มันใช้เวทมนต์มาก่อนหรือมันการอ่านใจได้ก่อนซึ่งตอนนี้มันกำลังทำให้ตัวละครได้เรียนรู้แล้วว่าบางครั้งการใช้เวทมนต์ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะมันทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relationship แบบอาจจะให้คุณห่างกันมากขึ้นก็ได้สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ตัวอาชีกำลังได้เรียนรู้ต่างกับอีก2คู่ที่จินตะเขาใช้ตามองมากขึ้นใช้หูฟังมากขึ้นเห็นความน่ารักของน้องมากขึ้นเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันเช่นกันร็อกเองก็มองเห็นอีกมุมนึงของปายโดยที่เขาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรแต่มองเห็นจากสิ่งที่ปายเป็นอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยฉะนั้นตรงนี้แหละมันคือความสัมพันธ์ที่มันก่อตัวขึ้นจากความรักนะฮะซึ่งมันไม่ได้มาจากพลังพิเศษใดๆเพราะความรักมันคือสิ่งที่พิเศษมากๆทำให้คนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วว่าซีรีส์พยายามจะพูดแมสเสจตรงนั้นค่อนข้างจะแบบไม่ได้ออกมาแรงๆแบบตรงไปตรงมาแต่มาเบาๆให้คนได้คิดให้คนรู้สึกว่ามันอบอุ่นหัวใจเนาะยิ่งฉากที่รู้สึกว่าดีมากๆเลยคือฉากที่เขาขอเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมแล้วก็มีการบอกกันว่าฉันรู้สึกยังไงฉันต่อไปนี้จะเป็นแบบไหนอะไรมีการตั้งกฎตั้งเกณฑ์กันขึ้นมารวมถึงการที่เขาขอเป็นแฟนกันเนี่ยจูบไหล่รู้สึกว่ามันเป็นความเป็นตัวการันมากๆในตลอดแบบมันรู้สึกว่ามันไม่หลุดออกจากความเป็นตัวการันใน6 EP ที่เราดูมารู้สึกว่าการันเป็นคนที่ถ่อมตัวมาก humble มากๆรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าพูดง่ายคือบ้านเนี่ยแต่งงานกันเมียเป็นใหญ่แฟนเป็นใหญ่อาชีพเป็นใหญ่แน่นอนคือการันดูหงอมากดูยอมทุกอย่างกับอาชีพมากๆแต่ความยอมที่มันเกิดขึ้นมันมีความที่นี่เขาเป็นนิสัยคือเขาเป็นคนให้เกียรติ
เขาเป็นคนเกรงใจเขาเป็นคนที่มีความเป็น gentleman สูงมากเพราะฉะนั้นน่ะแม้แต่จะกอดเห็นไหมตอนที่ขอเป็นแฟนแล้วอะในที่สุดฉันก็ได้กอดอาชีแบบไม่ต้องคิดมากแล้วอะฉันได้กอดเขาแบบเต็มเหมือนในฐานะเป็นแฟนสักทีนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นขนาดแค่กอดเขายังคิดแบบนั้นเลยอ่ะงั้นเขาไม่มีการที่จะกล้าไปจูบเลยจริงๆหอมแก้มยังทำได้เลยนะแต่เขาไม่ทำเขาเลือกที่จะหอมไหล่นะฮะเราไม่รู้ว่าฉากเนี่ยพ่วงกับดีไซน์คนเขียนบทดีไซน์หรือว่าตัวละครนักแสดงดีไซน์เองหรือมันมาเป็นตามมังงะเป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้อ่านถึงขั้นนั้นแต่แค่รู้สึกว่าการทำแบบนี้มันทำให้คงความเป็นตัวละครการันไว้ได้ดีมากๆเลยการจูบไหล่มันคือการที่ความรู้สึกคือตัวละครมันค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบคนตรงหน้าฉันให้เกียรติสุดๆเลยนะฉันทำได้มากสุดตอนนี้แค่จูบไหล่ฉันก็มีรู้สึกอบอุ่นแล้วอะและอย่างหนึ่งคือมันคือการที่เหมือนกับแบบจูบแก้มมันต้องขอหอมแก้มมันต้องขอแต่นี่หอมไหล่มันคงไม่แบบว่าส่วนร่างกายส่วนหนึ่งที่มันไม่ได้ไกลเกินไปอีกอย่างหนึ่งไหล่มันเป็นเหมือนกับแบบมันเป็นเคยจุดที่เขาเคยเหมือนกับถ้ามองในมุมนึงนะคือเขาเคยรู้สึกว่าเขาต้องเป็นจุดที่เขารู้สึกว่าเขาสบายใจที่จะได้พักพิงตรงนี้หรือเอาหัวลงไปซบไหล่ตรงนี้เขาเคยนอนตักมาแล้วเขาเคยร้องไห้มาแล้วงั้นการที่เขาจูบหรือหอมไหล่มันคือความรู้สึกของการที่ฉันถนอมตัวเธอมากๆอ่ะนี่คือของที่ฉันรักมากๆฉันแบบรู้สึกว่าเป็นร่างกายนี้ฉันถนอมร่างกายนี้มากๆมันรู้สึกว่าโอ้โหมันเหมาะกับความเป็นการันมากๆจริงๆกับการแบบโมเมนต์ของการแบบจูบไหล่เนาะก็คิดว่าทุกคนคงคิดเหมือนกันเนาะรู้สึกคือถ้าเขาไปหอมแก้มอะรู้สึกมันก็ไม่ใช่การันอะถึงจูบปากก็ไม่ใช่การันทั้งที่จริงๆโมเมนต์นั้นทำได้นะแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะการันมันคือแบบนี้แหละมันคือการหอมไหล่แล้วก็แบบดีใจมากแล้วที่ได้กอดแรกที่เป็นกอดที่เป็นรู้สึกเป็นแฟนกันจริงๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ชอบมากๆอีกโมเมนต์หนึ่งนะฮะรวมถึงเฮลิคอปเตอร์เนาะต้องยอมรับเลยว่าเวอร์ชันไทยเนี่ยจัดเต็มมากทำตามคอมิกเดะนะฮะซึ่งในเวอร์ชันญี่ปุ่นยังไม่ได้ขนาดนี้เพราะเวอร์ชันญี่ปุ่นต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้ทุนแบบหนามากเพราะมันอยู่ในเวอร์ชันไทยเนี่ยด้วยความที่ไทยค่อนข้างเปิดกว้างกับวายอยู่แล้วฉะนั้นทุนมันจัดเต็มมันใส่เต็มได้เต็มที่เพราะฉะนั้นฉากแบบนี้อลังการตามมังงะได้เลยแบบว่าแบบเป็นคุณการันสายเปย์ได้เต็มที่จริงๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันครบเครื่องมากมันครบรสกว่าอาจจะมีความดีความงามที่มันแตกต่างกันในแต่ละเวอร์ชันโดยสุดเวอร์ชันไทยก็ทำได้ละเอียดและครบถ้วนและอบอุ่นในแบบของเราเหมือนกันนะฮะตรงนี้ชอบมากๆเหมือนกันอย่างเช่นฉากเนี่ยการนั่งเรือหรือการเห็นพระเนี่ยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเนี่ยรู้สึกคือมันให้ความรู้สึกถึงการที่แต่ละคนเหมือนแบบการันคอยปิดทองหลังพระอยู่ห่างๆเช่นการอาชีก็ปิดทองหลังพระอยู่ห่างๆโดยที่ต่างคนต่างให้เกียรติและซัพพอร์ตซึ่งกันและกันอยู่ห่างๆมันเป็นอะไรที่แบบใช้มุมกล้องหรือใช้ภาพในการเล่าความรู้สึกรู้สึกว่ามันโอเคมากๆโอเคก็ประมาณนี้แหละครับที่อยากพูดอีกอย่างนึงที่อยากจะพูดคือเรื่องของออฟฟิศนะครับผมว่าความรักในออฟฟิศไปได้ไหมจริงๆพูดไปเยอะในพี่ป่าคีชแนลแล้วแต่พูดไปประมาณนี้แล้วกันในรีแคปของอันนี้ก็คือจริงๆแล้วมันมีเรื่องของมีบางออฟฟิศจริงๆที่5เป็นแฟนกันเพราะว่ามีเรื่องของการที่1ประเด็นแรกๆเลยนะคือพอเป็นแฟนกันมันจะมีเรื่องของแบบญาติของแต่ละฝั่งถ้าคนหนึ่งมีญาติเกิดอะไรขึ้นมาอีกคนนึงก็ต้องลาตามไปด้วยมันเป็นเรื่องของการลางานการหยุดพักร้อนพร้อมๆกันอย่างเงี้ยครับซึ่งมันทำให้อาจจะขาดบุคลากรพร้อมกันทีเดียว2คนเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้งานเสียได้ตัวนี้เขาก็คือระมัดระวังถ้าอยู่คนละทีมคนละสายยังไม่มีปัญหาถ้าอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยอาจจะมีปัญหา2คือเรื่องของอะไรเรื่องของ conflict of interest จริงๆคือผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องหมายความว่าถ้าตอนเนี้ยคุณการันเป็นเซลล์ได้งบประมาณนึงในการเลี้ยงดูเทคแคร์ลูกค้าถ้าเขาเอางบนั้นไม่ได้ดูแลลูกค้าแต่เอางบนั้นมาเลี้ยงแฟนตัวเองล่ะจะเป็นยังไงตัวนี้ก็คือสิ่งที่ทางบริษัทก็กังวลนะครับผม3คือเรื่องของการที่อะไร3คือเรื่องของการที่บางเวลาอยู่ด้วยกันหากมีการเลิกกันขึ้นมามันไม่ใช่แค่เรื่องของคน2คนนะครับมันเป็นเรื่องของคนหลายๆคนในทีมด้วยเพราะว่าใครจะอยู่ฝั่งนี้ล่ะใครอยู่ฝั่งการันใครอยู่ฝั่งอาชีถ้าอยู่ฝั่งคนละฝั่งกันจะตีกันด้วยไหมทีมจะแตกไหมมันมีผลนะครับผมในการทำงานเป็นทีมซึ่งการที่ไม่เป็นแฟนกันทำให้การทำงานเป็นทีมง่ายกว่าก็ได้ตรงนี้แหละแล้ว3สาเหตุหลักๆที่จะเห็นได้ชัดทำให้บางบริษัทเลือกที่จะไม่เสี่ยงดีกว่าก็เลยเลือกประกาศกฎออกไปว่าอย่าเป็นแฟนกันที่ทำงานเลยแต่ถามว่าเป็นได้ไหมก็คงเป็นได้แต่มันคงต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึงว่าเป็นแล้วเป็นยังไงเหมือนกับพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นนะว่าคบกันแล้วจะไม่การเรียนเสียนะอันนี้คือคบกันแล้วทำให้บริษัทไม่ได้เสียหายอะไรนะอันนี้ก็คงเป็นข้อพิสูจน์ที่ตัวการันคงจะเสนอให้กับเจ้านายเขาใน EP หน้านะฮะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับผม EP ต่อไปเนี่ยจะไปแจมค่ะทางช่องสายเลือดวายด้วยอยู่กับน้องๆนะฮะน่าจะ
เฮฮาน่าดูนะครับผมเป็นแบบว่าทีมโพก้าเต็มฤทธิ์เต็มเหนี่ยวทีเดียวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวลองรอดูว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยกับช่อง ATS Channel แล้วก็เรื่อง Cherry Magic นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันแล้วก็ใครมีความคิดตรงไหนอยากจะเสริมเติมแต่งอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ข้างใต้เลยเรามาแชร์ลิงก์คอมเมนต์กันนะครับผมว่าอยากจะอ่านความรู้สึกของแต่ละคนเหมือนกันว่ามองยังไงคิดเหมือนกันไหมมองในมุมที่มันแตกต่างกันหรือเปล่าลองมาแชร์กันละกันโอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย